สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะมาทำไข่แดงเค็มสูตรเร่งด่วนนะคะใช้เวลาแค่3วันเท่านั้นเองก็สามารถนำไปเป็นไส้ขนมต่างๆได้ค่ะแต่ที่นิยมก็คือไส้ขนมเปี๊ยะนะคะสูตรแบบเร่งด่วนนะคะจะใช้เฉพาะไข่แดงค่ะจึงใช้เวลาในการหมักน้อยแค่3วันเท่านั้นเองเริ่มจากที่เราเตรียมไข่เป็ดหรือไข่ไก่ค่ะตามจำนวนที่เราจะใช้นะคะและให้เก็บเปลือกไข่นะคะไว้ด้านหนึ่งเอาไว้สำหรับใส่ไข่แดงนะคะเวลาตอกก็แนะนำให้ตอกตรงปลายๆนะคะรอบนี้บีตอกตรงกลางเวลาที่เราใส่เกลือหรือว่าใส่เหล้าจีนนะคะมันจะล้นแล้วก็หกได้ค่ะแยกเอาเฉพาะไข่แดงนะคะใส่ไว้ในเปลือกที่เราเตรียมไว้ตามด้วยเกลือนะคะอย่างละ1ช้อนชานะคะหรือว่าจะใส่บวกลบขึ้นไปอีกนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะจากนั้นตามด้วยเหล้าจีนหรือว่าเหล้าสีนะคะอย่างละ1ช้อนโต๊ะค่ะจากนั้นก็ให้แรปนะคะแนะนำให้แรปชิ้นต่อชิ้นนะคะจะดีกว่าแล้วก็สะดวกในการใช้งานจากนั้นนำไปแช่ตู้เย็น3วันขึ้นไปค่ะก็สามารถนำออกมาใช้ได้ก่อนใช้นำมาล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็นำไปอบที่อุณหภูมิ160องศานาน 3-5 นาทีค่ะเพราะเราใช้จำนวนที่น้อยมากนะคะและจากนั้นก็นำไปเป็นไส้ขนมต่างๆได้เลยค่ะหากยังไม่ใช้ทันทีให้นำเข้าช่องแข็งไว้เลยนะคะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ